สวัสดีครับผมชื่อต้นนะครับจากเพจ Single Rabbit นะครับวันนี้จะมาไลฟ์เป็นคลิปแรกเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับก็วันนี้จะมาไลฟ์จะมาเปิดนะครับกล่องกาละนะครับก็คือกล่องเทียร์3นะครับเว็บล่าสุดเลยนะครับกล่องจะค่อนข้างเย็นหน่อยนะครับพอดีโดนทับมาครับแต่ว่าการ์ดข้างในน่าจะไม่เป็นอะไรนะครับส่วนใหญ่เขาบอกว่ากล่องยิ่งยับฮิตยิ่งออกเยอะนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดกันมาหรือเปล่านะครับก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับอ้าวจีระยะหล่นซะงั้นเลยก็มาเก็บกันกล่องเย็นมาก ก็เอาออกมานับเลยแล้วกันนะครับก็กล่องนี้จะมีทั้งหมด20ซองนะครับเดี๋ยวมานับกันนะครับผม2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับครบนะครับทั้งหมด20ซองครับเดี๋ยวตัดสักครู่นะครับก็แอดมินเพิ่งเปิดเพจใหม่นะครับฝากไปติดตามเพจได้นะครับเพจชื่อ Single Rabbit นะครับก็นำเข้าการ์ดนารูโตะนะครับแล้วก็สินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับนารูโตะนะครับการ์ดอื่นๆก็มีนะครับสามารถมาสั่งมาพรีออเดอร์กันได้นะครับราคาสุดคุ้มนะครับผมก็อันนี้เป็นคลิปแรกของแอดมินเลยนะครับก็ถ้าอะไรยังไม่ถูกต้องหรือว่ายังไม่ค่อยดีก็สามารถติชมกันได้นะครับจะได้นำไปปรับปรุงนะครับผมมาครับตัดเสร็จแล้วนะครับมาเริ่มเปิดซองกันนะครับซองที่1นะครับใบแรกนะครับซาสึเกะอันนี้โคโนฮามารุนะครับอาจารย์ไกนะครับยึดเป็น SSR ซาราดะนะครับส่วน TGR อันนี้เป็น TGR นะครับโอ้โหสวยมากครับอันนี้เป็นลูกของอิโนะกับทางด้านซาอินะครับจำชื่อเขาไม่ได้นะครับขออนุญาตใส่ซองใบฮิตแป๊บหนึ่งนะครับซองที่2ครับก็ใบนี้เห็นแล้วเนาะเป็นซากุระนะครับเป็น TR นะครับอันนี้ไม่ใช่ TGR ครับใบแรก NSR คาคาชินะครับอันนี้เป็นอาซากุระอาคารินครับแล้วก็น่าจะลูกล็อกลีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับมาดูซองที่3กันต่อเลยนะครับอันนี้เห็นแล้วนะครับเป็น TGR อาจารย์ไก่นะครับสวยมากมาลุ้นกันต่อเลยอันนี้ลูกน้องโอโรจิมารูนะครับอันนี้เป็นสมาชิกทีมเดียวกับโคโนฮะมารุอันนี้เป็นโคโนฮะมารุครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น SSR โคนันนะครับนี่
มือจะค่อนข้างสั่นนิดนึงนะครับ มือใหม่หัดถ่ายนะครับต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าทำให้รู้สึกตาลายเลยนี่นะครับ SSR คูณนั้นมาต่อกันที่ซองที่3กันนะครับใบนี้ออกแล้วนะครับใบอันนี้เป็น TR ครับเป็นฮาคุนะครับฮาคุจากหมู่บ้านคิริงาคุเระนะครับอันนี้เป็น SR เป็นโจนินเป็นจูนินนะครับของโคโนฮะของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับอันนี้นารูโตะก็อันนี้ซาสึเกะใบฮิตเป็นเป็น R นะครับเป็นเทมาริครับยังเกลืออยู่เลยนะครับเปิดมารู้สึกจะ4 ซองเลยนะครับยังเกลืออยู่เลยซองที่5ครับผมอันนี้เป็น TR 1010นะครับSR ซาสึเกะอันนี้เป็น R เนจิครับ R คาคาชิครับUR ออกแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นโอโรจิมารุนะครับแหมผมยาวขนาดนี้ OR โอโรจิมารุครับฮิตใบแรกของกล่องนี้เลยนะครับมาครับเปิดกล่องต่อไปครับอันนี้ตัดไม่ขาดนะครับอันนี้เป็น TR นะครับมิสกินะครับลูกของโอโรจิมารุครับSR นารูโตะนะครับ อันนี้เป็นที่ประชุมครั้งนี้นะครับไม่รู้จักเหมือนกันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับSR เป็นนารูโตะนะครับซองที่เท่าไหร่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วนะครับเยอะมากตอนนี้ซองที่7แล้วนะครับซองที่7แล้วใบนี้เป็นซาสึเกะนะครับ TR ซาสึเกะอันนี้เป็น SR อาจารย์เอบิสึนะครับเป็นอาจารย์ของโคโนฮามารุนะครับอันนี้เป็นกามะคิจิเป็นซาสึเกะนะครับOR ใบที่2ออกแล้วครับที่ที่2เป็นชิซุยนะครับผมชิซุยสวยมากครับนี่ครับชิซุยแอดมินอาจจะถ่ายใกล้ไปนิดนะครับเดี๋ยวจะขยับให้นะครับพอดีมือใหม่เนาะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใบที่2ครับมาซองต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็น TR ชิกามารูนะครับแหมตื่นเต้นกล้องนะครับบางทีพูดไม่ออกรู้จักนะครับแต่พูดไม่ออกไปเป็น SR เนจิครับอันนี้เป็น R โจจิ R คันคุโร่แล้วก็ใบฮิตเป็น SSR จีระยะใบนี้เหมือนแอดมินจะมีแล้วนะแต่สวยอยู่นะครับ SSR จีระยะSSR มาครับที่ซองต่อไปฮารุโนะซากุระใบนี้ไม่ซ้ำนะครับแหมนึกว่าจะซ้ำนะครับเดี๋ยวดึงมาให้ดูซากุระนี่นะครับไม่ซ้ำนะครับพอดีคนละเขาเรียกว่าไงคนละท่ากันนะครับSR เนจิครับต่อไปเป็น R นารูโตะนะครับฮิตออกอีกแล้วนะครับเป็น UR นะครับแหมมันจะเป็นสัตว์หางด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยครับว่าแล้วเป็นสัตว์หางจริงๆครับเป็น8 หางนะครับกิวคินะครับแล้วก็ร่างสถิตนะครับคิลเลอร์บีนะครับที่นั้นคิดนานก็ตื่นเต้นครับคิดไม่ออกพอพูดต่อหน้ากล้องแล้วตื่นเต้นนะครับมาที่ซองต่อไปกันนะครับซองต่อไปครับ SR 1010นะครับนี่โจจินะครับอันนี้ซาคอนอูคอนนะครับซ้ำกันเลยเหรอครับเนี่ยจบเลยครับซ้ำกันแล้วส่วนใบนี้ TR เป็นอิโนะนะครับผม
ฮิตแรงยังไม่ออกนะครับตอนนี้ได้แต่ OR UR นะครับอันนี้เป็น TTR นะครับรุ่นที่3ครับสวยมากครับ TTR จริงสวยนะครับน่าเก็บสะสมเหมือนกันครับเป็นการ์ดใสนะครับ TTR มาดูใบกันต่อครับ SR กาละนะครับอันนี้เป็นอาซาสึเกะครับโอ้ฮินาตะแล้วดูใบฮิตไปหลังเป็นไรแล้วครับโอ้ SSR โอ้แต่สวยนะครับแม่ SSR อิทาจินะครับฟูจิวะอิทาจินะครับเหมือนใบนี้แอดก็น่าจะมีแล้วนะ SSR ใบนี้จะไปเช็คแฟ้มอีกทีหนึ่งเปิดต่อนะครับโอ้มาสวยแล้วนะครับนี่ครับโบรุโตะออกแล้วนะครับโบรุโตะนี่ครับ TGR โบรุโตะแหมเหมือนใบนี้จะมีฮิตเลยนะครับเห็นแวบอันนี้เป็น SR คูเรไนนะครับอันนี้เป็น R นารูโตะแล้วก็อันนี้เป็นคนนี่ครับ UR โอ้โห UR นารูโตะนะครับสวยมากแอดยังไม่มีของนารูโตะเลยนะสวยจริงๆครับใบนี้ใส่ซองเลยนะครับสวยอย่างนี้เก็บเข้าแฟ้มครับผมมาที่ซองต่อไปนะครับแหมเมื่อกี้นี้โบรุโตะแล้วก็ต้องอาจารย์โบรุโตะครับเป็นซาสึเกะนะครับแต่เป็นซาสึเกะตอนเด็กนะครับเป็น TR นะครับอย่างนี้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ TR เมื่อกี้พ่อไปแล้วมาถึง SR ลูกครับ SR ซาระดะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านข้อเดียวกับกาละนะครับนี่เป็นซาสึเกะแล้วใบนี้เป็น SSR อุอิทาจิอีกใบหนึ่งนะครับอีกคาแรคเตอร์หนึ่งนะครับสวยอยู่นะครับอิทาจิค่อนข้างชื่นชอบนะครับอิทาจิก่อนนะครับมาซองต่อไปนะครับโอ้อันนี้เป็นแม่โบรุโตะนั่นก็คือฮินาตะนะครับสวยเหมือนกันครับต่อกันนะครับอันนี้เป็นพ่อครับโจจินะครับน่าจะโจสะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นซาสึเกะแล้วก็ซากุระนะครับใบฮิตเป็น SSR อ๋อเป็นน่าจะชื่อดันไหมครับคนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นคนรักของซึนาเดะนะครับโหครั้งนี้รุ่นที่5ของเรานั่นเองครับต่อที่ซองต่อไปกันเลยครับเป็นฮินาตะโอ้โหอันนี้ซ้ำนะครับใบนี้อันนี้ซ้ำแล้วนะครับซ้ำแล้วทีอาฮินาตะต่อกันที่ SR ซาสึเกะนะครับแล้วก็เป็น R ซากุระโอ้ทีม7ครบเลยนะครับ R นารุโตะใบฮิตเป็น OR ไม่คุ้นเลยครับสัตว์หางไหมครับเนี่ยสถิตล่างไหมครับเนี่ยไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกแอดได้นะครับไม่รู้จักครับไม่แต่ก็สวยนะครับ OR มากันที่ซองต่อไปนะครับอ๋ออันนี้เป็นฮินาตะหรือว่าอะไรครับเนี่ยมันจะเป็นฮินาตะใช่ไหมครับมาต่อกันนะครับ SR ซากุระนะครับอันนี้แล้วก็นิชิกะไดนะครับใบฮิตเป็นเป็นซาสึเกะนะครับไม่มีอะไรครับอันนี้ซองนี้เกลือนะครับซองนี้มาที่4ซองสุดท้ายแล้วนะครับเป็นชิกะมารูนะครับชิกะมารูนี่นะครับชิกะมารูอันนี้น่าจะอาจารย์ไกตอนหนุ่มนะครับอันนี้ทีมเดียวกับโคโนฮะมารูนะครับอันนี้ซาสึเกะUR ออกอีกแล้วนะครับเป็นชิโนะนะครับจากหมู่บ้านโคโนฮะนะครับเป็นผู้ใช้แมลงนะครับ
อาบูราเมะชิโนะนะครับนี่นะครับราเมะชิโนะ3 ซองสุดท้ายจะมีฮิตใหญ่ออกมาให้ชื่นชมกันบ้างไหมครับ MR ยังไม่ออกเลยนะครับใบฮิตอันนี้ออกมาก่อนนะครับอันนี้นารูโตะทีอานะครับครับอันนี้เป็นคาเซคาเงะรุ่นที่4นะครับเป็นพ่อกาละนะครับปูอันนี้มาเยอะจริงๆครับมาบ่อยมากคุณปูเนี่ยเป็นอาจารย์คาคาชินะครับใบฮิตเป็น SSR มินาโตะนะครับสวยอยู่นะครับถึงแม้จะเป็น SNR ก็ต้องชมอันนี้ครับผลงานของคายุนะครับเปียรอดไชน่านะครับสร้างสรรค์นะครับการ์ดสวยๆมาให้เราได้สะสมกันนะครับนี่เป็นโฮคาเงะรุ่นที่4นะครับนามิคาเซมินาโตะนี่นะครับมา2 ซองสุดท้ายกันครับท่านผู้ชมสวยนะครับตอนนี้น่าจะเป็น TTR นะครับลุงอย่างนี้นี่ครับ TTR เป็นฮารุโนะซากุระนะครับอันนี้น่าจะเป็นจิริคุนะครับแล้วก็ตามมาด้วยฮินาตะนะครับก็อุซึมากินาโตโตะใบฮิตน่าจะเป็น R ครับโอ้โหเป็นอาจารย์ยามาโตะครับโอ้ซองสุดท้ายแล้วครับยังเกลืออยู่เลยนะครับเนี่ยที่เป็นโจโจนะครับเป็นลูกโจจินะครับSR นารูโตะนะครับอันนี้เป็นอาซาอิโอ้น่าจะหมดเลยครับซองสุดท้ายนี้เกลือนะครับก็เดี๋ยวมารีแคปให้ฟังนะครับการ์ดฮิตนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวแอดมินเองนะแต่ว่า UR ก็ได้เยอะอยู่ครับก็จะมี UR ชิโนะนะครับอันนี้เป็น OR แล้วก็ UR นารูโตะนะครับ UR Killer B แล้วก็เป็น OR ชิซุยนะครับแล้วก็เป็น UR โอโรจิมารูนะครับเท่ากับ1 2 3 4 5 6ฮิตนะครับสำหรับ OR UR ส่วน SSR นี่ได้มาทั้งหมด8 ใบ8ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 ใบนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอันบ็อกกล่องกาละนะครับก็คือกล่องเทียร์3นะครับเว็บใหม่ล่าสุดของเทียร์3นะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับยังไงก็ก่อนจากกันไปเนาะแอดมินขอฝากเพจไว้หน่อยนะครับก็คือเพจซิงเกิลและปิดการนะครับก็นำเข้านะครับการ์ดอนิเมะทุกอย่างครับหลักๆก็จะเป็นการ์ดนารูโตะการ์ดดราก้อนบอลนะครับการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับการ์ดบีดก็อาจจะมีเร็วๆนี้ครับการ์ดวันพีชก็สั่งได้ครับเดี๋ยวนำเข้ามาให้ครับแล้วก็จะนำเข้าสินค้าต่างๆจากนารูโตะไม่ว่าจะเป็นฟิกเกอร์โมเดลหรือว่านี่ครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นบ้านโคโนฮะนะครับสวยนะครับเป็นคล้ายๆงานเลโก้แต่ว่าอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองครับเป็นคีปเพย์นะครับจากจีนนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับที่ Facebook นะครับเพจ Facebook ซิงเกิลและบิดนะครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ